ครับทุกท่านวันนี้ผมมีบรรจุภัณฑ์ที่ไม่ได้ใช้แล้วเป็นบรรจุภัณฑ์ถาดไข่ไก่นะครับผมก็คืออันนี้คือฟิล์มด้านหน้าที่ปิดครับผมอันนี้เป็นถาดด้านล่างนะครับผมจะใช้ทำเป็นถังขยะกับรีไซเคิลจากถาดแผงไข่ไก่นะครับผมจะใช้ทั้งหมด4ชิ้นครับด้านข้าง4ชิ้นด้านทางนี่ผมใช้ทั้งหมด3ชิ้นเลยครับจะได้หนาหน่อยนะครับเพราะพลาสติกมีความบางมากติดตามชมสวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมมีวัสดุเหลือใช้คือเป็นรังไข่ก็คือจะนำมาเพาะต้นไม้นะครับผมจะลองเพาะเมล็ดผักบุ้งดูนะครับผมเป็นถาดรังไข่ครับผม
ก็ได้ทำการใช้ไม้เจาะรูไปเรียบร้อยแล้วนะครับกันน้ำไหลครับได้เจาะรูหมดแล้วนะครับผมทีนี้ก็ลองติดตามดูนะครับผม